ส่วนท้ายรายการในวันนี้นะครับเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจของมาซูเพียมาฝากกันนี่คือสายพันธุ์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีลักษณะร่วมกันอย่างหนึ่งนั่นคือมีกระเป๋าหน้าท้องพวกมันนั้นมีหลากหลายขนาดตั้งแต่ขนาดใหญ่อย่างจิงโจ้ไปจนถึงขนาดเล็กอย่างดันนาดซึ่งมีลักษณะคล้ายหนูนอกจากนั้นแล้วคำว่ามาซูเพียนั้นเป็นภาษากรีกแปลว่ากระเป๋านั่นเอง